ฉันก่อนทำไมร้ายเกินไปเรื่องแรงสักคนความแค้นใจของคนที่ต้องปวดร้าวเข้าใจขึ้นไหมให้สายสมกับสิ่งที่ทำทุกเวรกรรมยิ่งดีคุณหญิงนี่เจ้าค่ะแล้วคุณหญิงเจ้าขาทำไมถึงได้คายของเก่าออกมาทุกเช้าแบบนี้ล่ะเจ้าคะบ่าวว่าเดี๋ยวให้น้าแผนไปตามหมอดูอาการสักทีดีไหมเจ้าคะดีเหมือนกันวันนี้คลายของเก่าจนเพลียหมดแล้วเนี่ยแล้วน้องเจ้าค่ะเดี๋ยวพาไปตามหมอก่อนนะเจ้าค่ะว้ายคุณหญิงเจ้าขาบ่าวว่าอาการแบบนี้หรือว่าคุณหญิงกำลังจะมีเด็กอุ้ยคุณหนูแกรีบแผนไปตามหมอไปเร็วไปสิเร็วคุณหนูไปเร็วจะมีคุณหนูน้าแผนพยอมท้องพยอมฉันดีใจที่สุดเลยพยอมขอบคุณมากนะพยอมขอบคุณมากพยอมชื่นใจเหลือเกินฉันมีลูกแล้วพยอมขอบใจนะหมอขอบใจมากนะเดี๋ยวท่านเจ้าคุณให้คนตาบอดไปรับยาบำรุงครรภ์กลับมาด้วยนะครับค่ายาเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงเลยนะฉันจ่ายเต็มที่เพื่อลูกคนแรกของฉันไอ้ก้านไปส่งหมอด้วยครับพยอมขอบใจนะพยอมฉันดีใจจริงๆเลยพยอมฉันจะมีลูกแล้วพยอมดีใจไหมขอบใจนะพยอมฉันดีใจที่สุดเลยพยอมน้าแผนแล้วนี่ช่วยไปตามหมอมาดูอาการคุณหญิงบนเรือนทีจะไปตามทำไมเนี่ยหมอเดินมานี่ไงว้ายหมอเจ้าค่ะโอ้ยกำลังจะไปตามตัวอยู่พอดีเลยเจ้าค่ะโอ้ยเอาแล้วนี่หมอมาตรวจไข้ใครเลยเจ้าค่ะมาตัวคุณพยอมยังคุณพยอมเป็นอะไรหรือคุณพยอมกำลังจะมีเด็กว้ายหมอจริงเหรอเจ้าคะใช่ครับนี่จะตรงกันอะไรขนาดนี้วะหมอเร็วช่วยไปดูอาการคุณหญิงบนเรือนทีบ่าวกำลังสงสัยอยู่เหมือนกันนะเจ้าคะว่าคุณหญิงเนี่ยกำลังจะมีเด็กเหมือนกันไปเร็วเจ้าค่ะหมอเร็วคุณหญิงเร็วที่เจ้าการเหลือเกินคุณหญิงเจ้าค่ะหมอมาแล้วเจ้าค่ะคุณหญิงหมอมาแล้วเจ้าค่ะหมอนั่งก่อนโอ้ยหมอเร็วทีนั่งตรวจคุณหญิงเร็วทำไมรับมาเร็วจังยังไม่ได้ออกไปเลยเจ้าค่ะหมอมาอยู่ที่นี่อยู่แล้วมาตรวจนางคุณพยอมเจ้าค่ะมันเป็นอะไรมันท้องเจ้าค่ะคุณหญิงโอ๊ยทำไมต้องท้องพร้อมกับคุณหญิงด้วยเนี่ยใจเย็นนะครับเดี๋ยวหมอขอตรวจดูก่อนถึงจะรู้ว่าคุณหญิงตั้งครรภ์หรือเปล่าโอ๊ยหมออาการแบบนี้เป็นโรคอื่นไม่ได้หรอกเจ้าค่ะคุณหญิงท้องแน่นอนเจ้าค่ะตรวจเร็วๆสิคะหมอมีไข้ไหมครับทานข้าวได้ไหมไม่ค่ะตลอดเลยค่ะฉันท้องใช่ไหมคะหมอฉันเป็นโรคกระเพาะฉันไม่ได้ท้องแต่ฉันเป็นโรคกระเพาะก็คุณหญิงบอกว่ารอบเดือนมาปกติมันก็ไม่ใช่ท้องแน่นอนขอรับเดี๋ยวหมอจัดยาให้นะครับอยากจะไปไหนก็ไปหมอครับไปทำไมเรื่องนั้นไม่ได้ท้องทำไมฉันถึงไม่ได้ท้องทำไมนี่ประจักษ์รู้หรือยังพี่กำลังจะมีลูกนะพยอมท้องแล้วพี่กำลังจะมีลูกพี่ดีใจมากเลยประจักษ์นี่แล้วพี่ทิพย์เขารู้หรือยังครับพี่คงสมใจคุณพี่แล้วสินะ
แต่ฉันก็รอลูกจากคุณหญิงมานานหลายปีแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีสักที จนฉันคิดว่าฉันเป็นมันแล้วซะอีก เอาเถอะนะคุณหญิง ถึงแม้ว่าลูกจะเกิดในท้องของพยอม แต่ถึงยังไงคุณหญิงก็เป็นแม่ใหญ่อยู่ดีนะ นี่ฉันละสงสารคุณหญิงจริงๆ รอลูกมาหลายปีเนี่ยก็ไม่มีสักที แล้วเนี่ยลูกดันไปเกิดในท้องเมียน้อยซะนั่นเหอขนาดยังไม่ท้องท่านเจ้าคุณเนี่ยนะยังหลงมันไม่ลืมหูลืมตา แล้วเนี่ยมันท้องมีลูกให้ท่านเจ้าคุณคนแรกโอ้ยแกฉันไม่อยากจะคิดว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยจะเอาอกเอาใจมันมากขนาดไหนเฮ้อจริงด้วยพี่ป้านี่จะฟังอย่างเดียวไม่ออกความเห็นอะไรหรือไงฮะฮะเฮ้ยอุ๊ยพี่ลำดวนแต่ฉันอยู่ข้างพี่นะ เฮ้ยรู้แล้วนะ เอาไปไหนแล้วพี่ลำดวนรอฉันด้วยดิโอ้ยพี่ลำดวนรอฉันด้วย เป็นยังไงบ้างครับพี่ หมอให้ยาไปอาการดีขึ้นบ้างไหมครับ ยังไม่ดี แต่พี่ก็ไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะประจักษ์ไม่งั้นอีนางเมียน้อยตัวนั้นนะก็จะขึ้นมาเสวยสุขแทนพี่ง่ายเกินไป พี่หรือสู้สาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่านเจ้าคุณมาตั้งหลายปี เรื่องอะไรพี่จะยอมให้ผู้หญิงต่ำๆอย่างอีนั้นน่ะมาครองตำแหน่งคุณหญิงแทนพี่ได้ง่ายๆไม่มีทาง พี่ทิพย์ครับ เรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะผมว่าพี่ทิพย์ปล่อยวางซะเถอะนะครับอย่าไปคิดให้มากเลย เดี๋ยวจะเสียสุขภาพเปล่าๆนะครับ เป็นรางวัลที่ให้ลูกกันแรกกับฉัน ว่าต่อไปนี้จะต้องทำตัวยังไง ฉันคือจิตข้างในใครที่ทำ ดูจบตอนสนุกกันแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe YouTube ช่อง 8 ด้วยนะคะ